แล้วพระองค์ตรัสสั่งให้บรรดาสาวกลงเรือทันทีและข้ามฟากไปก่อนในขณะที่พระองค์ทรงรอส่งฝูงชนกลับบ้านและเมื่อทรงให้ฝูงชนไปหมดแล้วพระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาตามลำพังเพื่ออธิษฐานเวลาก็ดึกมากพระองค์ยังประทับที่นั่นแต่ลำพังในขณะนั้นเรืออยู่กลางทะเลแล้วและถูกคลื่นซัดเพราะทวนลมอยู่เมื่อเวลาใกล้รุ่งเช้าพระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปยังพวกสาวกเมื่อสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินมาบนทะเลเขาทั้งหลายก็แตกตื่นพูดกันว่าต้องเป็นผีและร้องด้วยความกลัวพระเยซูตรัสกับพวกเขาทันทีว่าทำใจดีๆเถิดนี่เราเองอย่ากลัวเลยเปโตรจึงทูลตอบพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าเป็นพระองค์แน่แล้วขอตรัสให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์พระองค์ตรัสว่ามาเถิดเปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซูแต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัวและเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าช่วยข้าพระองค์ด้วยพระเยซูจึงเอื้อมพระหัตถ์จับเขาไว้ทันทีแล้วตรัสว่าช่างมีความเชื่อน้อยท่านสงสัยทำไมเมื่อพระองค์กับเปโตรขึ้นเรือแล้วลมก็สงบลงพวกที่อยู่ในเรือจึงมากราบนมัสการพระองค์ทูลว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงแล้วเมื่อข้ามฟากไปแล้วก็มาขึ้นฝั่งที่แขวงเยนเนซาเร็ตคนที่นั่นจำพระองค์ได้ก็ส่งข่าวไปทั่วแคว้นและต่างก็พาบรรดาคนเจ็บป่วยมาเฝ้าพระองค์พวกเขาทูลขอพระองค์โปรดให้พวกเขาได้แตะต้องเพียงชายฉลองพระองค์เท่านั้นและใครได้แตะต้องก็หายป่วยทุกคน